กรณีสายการบินแอร์เอเชียวันนี้พูดถึงกันทั้งวันที่บอกว่าอยู่ๆเนี่ยบนเครื่องบินขึ้นไปแล้วนะครับขึ้นไปแล้วได้ประมาณ30นาทีปรากฏว่า power bank ของผู้โดยสารที่เราเก็บไว้บนช่องด้านบนน่ะเนี่ยเวลาเราขึ้นเครื่องบินกันมันจะมีช่องเก็บของเหนือศีรษะ power bank ไฟไหม้แล้วไฟมันก็ลุกขึ้นมานะฮะเรียกว่าคนบนเครื่องก็แตกตื่นกันแล้วฮะเนี่ยฮะฉันก็ไม่อยู่งงเลยอ่ะคือประเด็นดูควันตรงเบาะเหมือนกับว่ามันอาจจะตกลงมาข้างล่างแล้วตอนเนี้ยประเด็นคือเครื่องมันลอยอยู่บนฟ้าแล้วสมมุติว่าถ้าเครื่องยังไม่ขึ้นแล้วยังอยู่บนพื้นดินสภาพจิตใจอาจจะอีกแบบหนึ่งนะแต่พอเนี้ยเครื่องบินอยู่บนฟ้าแล้วเนี่ยมันก็ต้องตกใจกันเป็นธรรมดานะฮะมีผู้โดยสารเต็มลำ186ชีวิตเที่ยวบินที่ FD 3188ครับออกเดินทางจากดอนเมืองตอน7:20จะไปนครศรีธรรมราชแล้วบนเที่ยวบินเนี่ยคุณผู้ชมฮะโอ้มีหลายคนอยู่แล้วหลังจากนั้นเนี่ยนะครับก็เรียกว่าสามารถควบคุมสถานการณ์เอาไว้ได้ก็คือไม่ได้มีอะไรเกินเลยไปมากกว่านี้แล้วเครื่องก็ไปลงที่นครศรีธรรมราชได้ตามปกติแล้วทางแอร์เอเชียเองเนี่ยก็ออกนะฮะเป็นแถลงการชี้แจงออกมาใจความบอกว่าเวลา7:20ได้พบเหตุแบตสำรองหรือว่า power bank ของผู้โดยสารที่เดินทางในเที่ยวบินดังกล่าวเกิดมีควันและไฟเนี่ยลุกไหม้ซึ่งพนักงานต้อนรับบนเครื่องบินเนี่ยได้รับการฝึกนำถังดับเพลิงควบคุมสถานการณ์ได้อย่างรวดเร็วโดยผู้โดยสารทุกคนปลอดภัยและเที่ยวบินได้ลงจอดณท่าอากาศยานปลายทางอย่างปลอดภัยสายการบินขอขอบคุณผู้โดยสารที่นั่งบริเวณดังกล่าวที่ช่วยสังเกตพร้อมให้ความช่วยเหลือร่วมมือกับพนักงานต้อนรับบนเครื่องบินของสายการบินด้วยความเรียบร้อยเป็นอย่างดีอย่างไรก็ตามสายการบินแนะนำให้ผู้โดยสารทุกคนโปรดตรวจสอบแบตเตอรี่สำรองก่อนนำขึ้นเครื่องให้มีคุณภาพและขนาดตามที่กำหนดโดยแบตเตอรี่สำรองจะไม่ได้รับอนุญาตให้บรรจุลงในสัมภาระแล้วเอาโหลดใต้ท้องเครื่องว่าง่ายๆคือถ้าเราถือ power bank ไปเนี่ยนะฮะจะเอาโหลดใต้ท้องเครื่องเขาก็ไม่ให้แต่ถือขึ้นเครื่องได้แล้วมันมีข้อจำกัดอยู่ซึ่ง Air Asia พอพูดถึงตรงเนี้ยก็เลยลองเข้าไปดูนะฮะใน Facebook ของ Air Asia ที่เคยลงเอาไว้ว่าขนาดความจุของแบตเตอรี่ที่สามารถถือขึ้นเครื่องเนี่ยมีอะไรยังไงบ้างนี่ฮะคือไม่เกิน 20,000 แอมป์หรือว่า100 วัตต์อันนี้ถือได้เอาขึ้นเครื่องเอาไปไว้กับตัวเราได้แล้วก็อีกขนาดหนึ่งก็คือระหว่าง 21,000 ถึง 32,000 แอมป์เนี่ยนะฮะอันเนี้ยถ้าแบ่งเป็น2ก้อนเนี่ยได้2ชิ้นถ้าเกิน 32,000 ความจุเกิน 32,000 ขึ้นไปหรือว่า160 วัตต์เนี่ยคือขึ้นไม่ได้อันนี้จะไม่ได้รับอนุญาตแต่ตามแถลงการของแอร์เอเชียที่แจ้งออกมาเนี่ยไม่ได้ระบุเสียดายอย่างหนึ่งคือไม่ได้ระบุว่าแล้วตกลงไอ้ก้อนที่มันไฟไหม้บนเครื่องบินน่ะมันไซส์ไหนคือถ้าเกิน 32,000 ก็เป็นเรื่องอยู่นะแล้วขึ้นไปได้ยังไงหรือถ้าไม่เกินเป็นแบตเตอรี่หรือว่าเป็น power bank ที่มีคุณภาพหรือเปล่าจะต่ำกว่ามาตรฐานหรือเปล่าไปไหม้บนเครื่องบินอย่างเงี้ยเวลาไม่มีเยอะแยะไม่ไหม้ไปไหม้บนเครื่องบินเพราะว่าบางทีเรื่อง power bank เนี่ยบางทีเราจะเคยเห็นข่าวที่แบบว่าอาจจะไหม้ที่บ้านจุดชาร์จหรืออะไรอย่างนี้นะแต่ว่ากรณีที่ไปเกิดบนเครื่องบินแบบนี้เนี่ยเอาตรงๆนะเราก็ใจหายใจคว่ำใช่แต่ว่าสุดท้ายเนี่ยทุกคนก็ปลอดภัยและเห็นบอกว่าเจ้าหน้าที่เขาก็ใช้เวลาไม่กี่นาทีเองใช่ไหมแป๊บเดียวฮะแป๊บเดียวก็ผู้โดยสารตะโกนบอกแอร์โฮสเตสที่อยู่ข้างหลังเขากำลังเก็บของอยู่เนี่ยควันขึ้นมาเลยนะฮะมีคนที่อยู่บนเครื่องบินที่เป็นผู้โดยสารในเที่ยวบินนี้นะฮะชื่อว่านางสาวเบญจมาศชนศิลป์อายุ41 ปีครับคือหลังจากที่เนี่ยไปเผชิญเหตุมาแล้วนะฮะก็ผู้สื่อข่าวไปหาแล้วก็ให้สัมภาษณ์มานะฮะว่าเกิดอะไรขึ้นลองฟังเธอดูฮะตอนขึ้นเครื่องมานะคะก็ปกติพอเครื่องบินมาได้สักประมาณ30 นาทีอะค่ะก็มีเสียงคนในเครื่องดังว้ายก็หันไปมองก็เห็นเปลวไฟลุกขึ้นไปถึงข้างบน
ข้างบนช่องแอร์ข้างบนเลยอะค่ะแล้วก็มีผู้โดยสารบนเครื่องเนี่ยก็เอาน้ำวิ่งเข้าไปรดน้ำอะค่ะก็เลยหันไปมองข้างหลังเห็นแอร์ข้างหลังเขายังเก็บของเขายังไม่เหมือนกับเขายังไม่ทราบว่ามีไฟไหม้บนเครื่องก็เลยตะโกนบอกแอร์ค่ะว่าไฟไหม้แอร์เขาก็เลยไปเอาอุปกรณ์ดับเพลิงมาดับเพลิงแต่ว่าระหว่างทางเดินไปอะค่ะคนผู้โดยสารคนอื่นเขาก็ลุกขึ้นกันมาแบบมันแน่นแอร์เขาก็เดินไปลำบากนิดนึงค่ะพอดับเพลิงเสร็จมันก็มีควันฟุ้งในเครื่องบินน่ะนะคะแอร์เขาใช้ให้เราอะหมอบให้ตามมาค่ะสักพักสัก2 นาทีทุกอย่างมันก็สงบเป็นปกติค่ะเราไปดูที่เกิดเหตุมีรอยไหม้หรือว่ามีอันตรายอะไรไหมครับก็เดินไปดูที่เบาะเห็นเบาะอาหารมันก็เป็นรอยไหม้อยู่นิดนึงที่เบาะตรงเก็บสัมภาระด้านหลังอะค่ะรู้สึกยังไงบ้างครับเห็นว่าเราร้องไห้ตลอดด้วยครับช่วงนั้นสั่นตกใจมากเลยค่ะตกใจใครก็ตกใจแหละใช่นะคะเวลาเล่าเนี่ยก็ยังดูมีความตื่นเต้นอยู่เลยแต่ว่าในเที่ยวบินเนี่ยนะคะคุณผู้ชมปรากฏว่ามีรัฐมนตรีอุตสาหกรรมเนี่ยอยู่ด้วยโอ้บนเครื่องบินลำนี้ใช่คุณพิมพัทราวิชัยกุลรัฐมนตรีอุตสาหกรรมนะคะแล้วก็เป็นสสนครศรีธรรมราชเขต 10ของรวมไทยสร้างชาติคือสุเธอจะนั่งกลับบ้านที่อำเภอสิชนนะคะก็ให้สัมภาษณ์นะคะว่าจริงๆไอ้ช่วงนี้มันเกิดเหตุอีกประมาณสัก15 นาทีเนี่ยก็จะถึงสนามบินนครศรีธรรมราชแล้วนะคะแล้วเธอเนี่ยนั่งอยู่แถวหน้าแถวที่2ก็ได้ยินเสียงเกิดขึ้นถามว่าเธอได้เห็นเปลวไฟไหมไม่เห็นนะแต่ว่าได้กลิ่นควันแล้วก็ที่เธอได้กลิ่นเนี่ยเพราะว่ามันอยู่ใกล้ๆกับจุดที่เกิดเหตุด้วยไอ้ช่วงที่เกิดเหตุเนี่ยนะคะเธอบอกว่าผู้โดยสารเนี่ยก็ลุกขึ้นมาตกใจจนแอร์เนี่ยต้องบอกให้นั่งลงก่อนเพื่อพยายามที่จะควบคุมสถานการณ์เธอก็บอกว่าก็ตกใจเป็นธรรมดาเพราะว่าครั้งนี้นะคะมันไม่เหมือนครั้งก่อนๆที่เคยนั่งเครื่องบินแล้วเจอเหตุว่าอย่างนั้นเถอะไปฟังเพิ่มเติมค่ะเห็นค่ะเพราะว่านั่งอยู่ข้างหน้าควันเห็นไหมไม่เห็นแต่ได้กลิ่นที่เกิดเหตุมันอยู่ที่เกิดเหตุอยู่ข้างหลังค่ะประมาณกลางเครื่องใช่ค่ะเราอยู่ข้างหน้าเนี่ยเราจะได้แค่กลิ่นนะคะแล้วก็ได้เห็นคนที่เดินไปเดินมาแต่ว่าข้อดีของครั้งนี้เหตุการณ์ครั้งนี้ที่รู้สึกได้ก็คือว่าคนที่ไม่เกี่ยวข้องที่ไม่รับรู้เนี่ยก็จะนั่งอยู่นะคะแต่ว่าก็มีการพยายามถามไปว่าเกิดอะไรขึ้นนะคะแต่ก็ไม่ทราบว่าเกิดอะไรทุกคนก็นั่งนะคะแต่เข้าใจว่าพื้นที่ที่เกิดเหตุตรงนั้นเนี่ยก็มีการลุกขึ้นมานะคะจนแอร์เนี่ยก็บอกว่าให้นั่งลงก่อนอย่างเงี้ยค่ะหลังจากเกิดเหตุรัฐมนตรีตกใจไหมถามว่าตกใจไหมเป็นธรรมดาต้องตกใจแต่ว่าตั้งแต่ขึ้นเครื่องมาเราก็เจอเหตุการณ์หลายๆอย่างของเครื่องบินที่เป็นที่เกิดแบบไม่ได้ตั้งใจนะคะแต่ครั้งนี้เนี่ยมันไม่เหมือนครั้งที่ผ่านมาเพราะว่ามันมีกลิ่นของไหม้ค่ะกลิ่นไหม้เนี่ยออกมาด้วยนะคะแล้วก็เห็นน้องแอร์ข้างหน้าเนี่ยนะคะพยายามไปเอาถังขยะมาแล้วก็ใส่ถุงพลาสติกแล้วพยายามที่จะเทน้ำก็เห็นเขาเทขวดที่1ขวดที่2แล้วเราก็เริ่มรู้สึกว่าเฮ้ยสงสัยเขาคงอยากใช้น้ำเราก็เลยกดเบลไปแล้วก็ไปช่วยแล้วก็มีพี่อีก2 ท่านที่นั่งอยู่ข้างหน้า2-3 ท่านนะคะก็ไปช่วยเทน้ำมาจนได้น้ำมาแล้วน้องแอร์ก็แต่ว่าก็ถึงปลายทางโดยสวัสดิภาพนะคะก็โล่งใจ2 นาทีดับไฟได้ใช่แต่ว่าคุณพิมพัทราก็บอกว่าจริงๆนะคะคือถ้าเราใช้สินค้าที่มีคุณภาพมาตรฐานเนี่ยก็คงจะช่วยป้องกันแล้วก็เซฟได้แล้วก็ฝากชื่นชมไปที่กัปตันและแอร์โฮสเตสนะคะที่พยายามช่วยอย่างเต็มที่แต่แบบอยากให้พูดคุยกับผู้โดยสารหน่อยว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างคือพวกเนี้ยคือคนเขาก็บางคนที่แบบนั่งห่างจากจุดที่มันเกิดเหตุเขาก็ไม่รู้แล้วทีเนี้ยพอมันเริ่มโกลาหลนะคนก็เริ่มลุกขึ้นยืนปุ๊บเนี่ยแล้วเครื่องบินเนี่ยก็อย่างที่เรารู้กันว่ามันไม่ได้กว้างหรอกพอยืนปุ๊บในทางเดินแทบจะไม่มีละแล้วแอร์โฮสเตสเนี่ยเรียกว่าเห็นไหมต้องเบียดตัวเข้ามาแบบมันก็ลำบากหน่อยแต่เข้าใจว่าเป็นใครก็ต้องตกใจใช่ไหมกับสถานการณ์แบบนี้บนเครื่องบินนะฮะเรื่องนี้เองครับคุณผู้ชมฮะนายแพทย์รุ่งเรืองกิจผาติอธิบดีกรมวิทยาศาสตร์บริการของกระทรวงอว.นะครับก็ได้ให้ข้อมูลความรู้กับเราว่า power bank ส่วนใหญ่เนี่ยคือมันสร้างด้วยแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนเช่นเดียวกับถังน้ำมันเบนซินหรือกระสุนในปืนแบตเตอรี่เนี่ยมันมีพลังงานอยู่ในนั้นมากหากพลังงานนั้นเนี่ยปล่อยออกมาในลักษณะที่เราไม่ต้องการก็คือแบบเนี้ยมันก็จะเกิดไฟไหม้หรือว่าระเบิดขึ้นมาได้แล้วก็จากข้อมูลการวิจัยเนี่ยพบว่าสาเหตุที่ทำให้ power bank ระเบิดคือวงจรที่ไม่สมบูรณ์
มันก็เลยระเบิดพูดง่ายๆของไม่ดีอ่ะ ค่ะ กรมวิทยาศาสตร์บริการนะฮะก็เลยให้ข้อแนะนำกับประชาชนแบบนี้ 1. ควรเลือกใช้ power bank ที่ได้มาตรฐานผ่านการทดสอบความปลอดภัยหลีกเลี่ยงผลิตภัณฑ์ที่มีราคาถูกแต่มีความจุที่สูงเนี่ยซึ่งมันมีโอกาสที่จะเกิดการระเบิดได้บางทีเราอยากได้ก้อนใหญ่ๆจุเยอะ มันคุ้มกว่า ๆใช่จะได้ชาร์จกันแบบทั้งวันเลยคุณไม่ต้องเสียบปลั๊กเลย แบบนี้อันตรายและขายราคาถูกนะฮะ 2. เมื่อเสียบชาร์จไฟแล้วเนี่ยควรจะถอดสายชาร์จออกทันที เมื่อชาร์จจนเต็มแล้วเนี่ยไม่ควรที่จะเสียบสายชาร์จทิ้งไว้นะฮะ 3. ก็ห้ามเก็บหรือว่าวางในที่ที่มีอุณหภูมิสูงหรือว่าความชื้นสูงเห็นไหมร้อนก็ไม่ได้ชื้นสูงก็ไม่ได้นะครับ 4. power bank ทุกชิ้นต้องผ่านมาตรฐานด้านความปลอดภัยมอก.ซึ่ง power bank ทุกยี่ห้อหากวางจำหน่ายในประเทศไทยต้องมีเครื่องหมายมอก.รับรองและต้องขออนุญาตจากสำนักมาตรฐานอุตสาหกรรมในการผลิตหรือว่านำเข้าด้วยเห็นไหมเราใครมีที่บ้านถ้าของท่านผู้ชมไม่มีมอก.แสดงว่าเป็นของที่ไม่มีมาตรฐานนะฮะ เช็คเดี๋ยวนี้ เช็คได้เลยนะ ค่ะ แล้วเราอย่าไปใช้ต่อละกันเราต้องลงทุนหน่อยเนาะเอาซื้อของดีหน่อยมันอาจจะแพงกว่าหน่อยอ่ะแต่ผมเชื่อว่ามันต่างกันไม่กี่ร้อยแต่เซฟชีวิตเราด้วยคำแนะนำเนี่ยข้อ2นะคะที่บอกว่าเวลาชาร์จเต็มแล้วเนี่ยไม่ควรจะเสียบชาร์จทิ้งไว้พี่ว่าข้อ2เนี่ยนะคะมันทำให้เกิดอันตรายบ่อยเพราะว่าบางคนเนี่ยคือชาร์จลืมไปเลยจริงหนึ่งในนั้นก็ยอมรับพวกเราก็เป็นกันนะมันประมาทอะเนาะ ใช่ เราก็ไม่คิดว่ามันจะเกิดกับเราหรอกแต่มันเกิดได้ไงเอาเป็นว่าเตือนตัวเองด้วยบอกคุณผู้ชมด้วยดึงออกเลยแล้วก็เห็นว่าเดี๋ยวทางกรมวิทยาศาสตร์บริการเนี่ยเขาจะประสานเอาตัวอย่างไอ้ power bank อันนั้นน่ะก้อนที่อยู่บนเครื่องบินน่ะที่มันไฟไหม้นี่นะฮะเอามาตรวจวิเคราะห์ทางห้องปฏิบัติการเพื่อหาสาเหตุแล้วก็เสนอแนวทางป้องกันต่อไปฝากอีกเรื่องนึงคืออยากรู้ว่าตกลงก้อนนี้กี่แอมป์ไซส์ขนาดไหนใช่เกินไหมเกินขนาดหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยมาร่วมสนับสนุนท็อปนิวส์นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับขอบคุณครับ